านปั้นตู้คาวาซากิทีดี40ถังล่างตัวนี้ก็ยิงสายน้ำตัวเครื่องใหม่ทั้งชุดก็ทำระบบน้ำมันใหม่นะตัวข้องมะขามมันไม่มีมาผมก็ทำให้นะกับตัวชุดดูดในถังทั้งหมดนะข้องมะขามตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วกันกลับในตัวนะครับมันจะดูดน้ำมันขึ้นทางเดียวนะคาบูครับปาก11มิลนะครับของตัวถังล่างปรับเซตให้เรียบร้อยครับสีครับทำสีเก็บสีให้พอประมาณครับระดับหนึ่งตัวเครื่องแท้เดิมทั้งหมดนะครับแท้ไหลแท้ทั้งหมดเลยกรองอากาศแท้ตัวนี้ถังก็ถังแท้ไม่แตกราวนะถ้อยเสียก็มันมาสภาพนี้นะครับก็เก็บสีให้ได้สภาพนี้มีในส่วนนี้ครับตัวเครื่องยิงสายน้ำทั้งชุดเลยนะสติ๊กเกอร์ก็แท้เดิมนะตัวนี้สวิตช์ดับแท้นะครับดึงสายให้ก็คร่าวๆประมาณนี้เป็นงานปั้นของน้องชายนะลานสติ๊กเกอร์ลานก็สวยอยู่นะครับพอประมาณนี้ถังแท้ครับคาบูก็เป็นคาบู2ระบบนะครับเป็นระบบคาบูผ้าปั๊มแล้วก็ลูกเร่งตัวนี้สภาพก็สวยงามปั้นเสร็จสวยเลยชุดนี้โอเคเดี๋ยวเทสเสียงให้ฟังกัน